นี้มาเจอโตกับโชดจาก Studio Nomad นะครับซึ่งจริงๆพี่เองก็ติดตามแล้วก็เคยเห็นผลงานมาจริง Studio Nomad เนี่ยก็เป็นสตูดิโอออกแบบที่ก็จะมีงานในสไตล์แบบโมเดิร์นนะฮะแล้วก็สิ่งที่พี่สนใจเลยก็คือวันนี้เนี่ยไม่ได้เป็นแค่สตูดิโอที่ออกแบบให้กับคนทั่วไปแบบ private residence แล้วแต่ว่าเรามาเป็น developer เองด้วยแล้วก็ทำโครงการที่เรามาดูวันนี้นะฮะชื่อว่าลมหายใจ Tranquil นะครับทีนี้อยากจะถามถึงจุดเริ่มต้นนิดนึงว่าทำไมถึงมาเลือกที่ดินตรงนี้แล้วก็เลือกทำโครงการนี้ครับก็ตอนแรกที่เราหาที่ดินกันนะครับเราก็มาดูค่อนข้างหลายโลเคชันอยู่เหมือนกันพอมาเจอที่ดินแปลงนี้ครับเรามาเจอว่ามันค่อนข้างจะอยู่ใกล้กับถนนใหญ่พอสมควรแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยระยะที่เซตจากถนนใหญ่มามันก็มีความลึกพอที่จะทำให้ซอยมันค่อนข้างสงบบวกกับในซอยย่อยตรงนี้ครับมันเป็นซอยตันมันก็จะไม่ได้มีคนขับรถผ่านไปมาเยอะแยะพอเรามองว่าเราไม่ใช่โครงการอสังหาที่จัดสรรนะครับไม่ได้มีป้อมยามไม่ได้มีส่วนกลางที่มันจะสร้างความ private มากเราก็เลยมองว่าที่ดินตรงนี้น่าจะช่วยลบข้อตรงนั้นได้บ้างช่วยให้พื้นที่มันค่อนข้างสงบขึ้นครับกว่าที่ดินที่อื่นจริงๆโลเคชั่นตรงนี้ก็คืออยู่เลยจากไม่กลับบางนามานิดนึงนะแล้วก็อย่างที่โตบอกไปคือจะเข้าจากถนนใหญ่มาไม่เยอะแต่ว่ามันมีซอยย่อยแล้วก็มันทำให้มันมีความแบบสงบไพรเวทมากขึ้นพอสมควรเลยนะทีนี้ตอนแรกที่เรามาเจอที่ดินนะครับเรามีการแบบวิเคราะห์ทำไซต์ในสิทธิ์แล้วเห็นว่าที่ดินมันเป็นยังไงทำไมเราถึงคิดมาว่าโจทย์มันควรจะเป็นลักษณะทาวน์โฮมครับตอนแรกเรามาดูครับที่ดินมันจะกว้างทั้งหมดประมาณ36เมตรแล้วก็ลึก32ทีนี้เราก็มาเคาะฟีดกันดูละค่อนข้างหลายออปชันครับก็จะมีออปชันที่เป็นบ้านเดี่ยวบ้างทาวน์โฮมบ้างแต่ทีนี้ถ้าเป็นบ้านเดี่ยวเนี่ยด้วยความลึกเท่านี้เนี่ยแล้วแบ่งเป็น5หลังเนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่เพราะว่าเรื่องด้วยระยะล้นต่างๆทีนี้เราก็เลยมองว่าถ้างั้นเราทำทาวน์โฮมที่เป็นทาวน์โฮมแนวลึก32เมตรเนี่ยเราสามารถทำอะไรกับมันได้บ้างทีนี้พอเรามาคุยกันในทีมครับเราก็มองว่าจริงๆความลึก32เมตรเนี่ยมันเปิดโอกาสหลายอย่างนะข้อ1คือฟังก์ชันต่างๆของทาวน์โฮมปกติที่มันจะต้องอัดติดกันนะครับอันนี้เราสามารถเอามาแผ่ดึงยืดได้ทำให้ฟังก์ชันห้องนอนหรือห้องนั่งเล่นต่างๆเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องอยู่ชนกันใช้ผนังร่วมกันทุกห้องแล้วนอกจากนี้มันก็ยังเปิดพื้นที่ให้อย่างหลังบ้านปกติถ้าเป็นโครงการอื่นเขาก็จะทำพื้นที่เซตแบ็กเป็นพื้นที่อาจจะปลูกต้นไม้2เมตร3เมตรแต่อันนี้พอมันลึกมากเรามีพื้นที่สวน8เมตรได้เลยครับรวมถึงอย่างที่พี่แก๊ปเห็นตัวฟาซาดด้านหน้าถ้าเป็นโครงการทั่วไปเนี่ยระยะร่นเขาก็จะมีพื้นที่ให้เล่นฟาซาดค่อนข้างเดฟมันจะน้อยเนาะอย่างอันนี้จะเห็นได้ว่าเดฟมันจะเล่นได้ลึกแล้วมันจะสร้างทั้งหน้าตาที่ไม่เหมือนคนอื่นแล้วก็คอนเซปต์ที่มีผลต่อพื้นที่ภายในที่แตกต่างจากโครงการอื่นด้วยครับแล้วในเรื่องของทิศแสงแดดหรือว่าลมมีการคำนึงถึงยังไงบ้างครับสืบเนื่องจากข้อเมื่อกี้คือเรามองว่าพอเราอยากเน้นพื้นที่ภายในเป็นหลักเนี่ยเราเลยคิดคอนเซปต์ถึงการควบคุมแสงธรรมชาติเข้ามาทีนี้ครับพอเราเอาคอนเซปต์นี้เป็นตัวตั้งเนี่ยเราอาจจะไม่ได้คำนึงถึงระยะแสงแดดมากเพราะว่าเราอยากให้แสงมันเป็นตามสภาพที่เราออกแบบไว้ตลอดเวลาทีนี้เราเลยมาเน้นเรื่องลมมากกว่าว่าตรงนี้มันจะเป็นทิศตะวันออกเฉียงเหนือซึ่งลมมันจะเข้าทางด้านหน้าได้เลยโดยตรงอยู่แล้วเราสามารถชิฟตัวอาคารนิดนึงเนี่ยเพื่อให้มันมีช่องให้ลมแจกเข้าถึงตัวบ้านทุกจุดได้ครับผมครับจริงๆอย่างโดยทั่วไปเวลาที่เรามองหาทาวน์โฮมเราจะรู้ว่าปัญหาอย่างหนึ่งก็คือการที่ว่าเป็นอาคารติดกันเรื่องของแสงธรรมชาติที่มันจะเข้าถึงในอาคารได้น้อยนะแน่นอนว่าพอมันผ่านการออกแบบโดยตัวชดเนี่ยต้องคิดถึงเรื่องแสงที่จะเข้าสู่อาคารแน่นอนอยู่แล้วใช่ไหมใช่ครับก็จริงๆโดยภาพรวมของโครงการเลยครับเราจะคิดถึงเรื่องของข้อเสียของทาวน์โฮมทั่วๆไปเป็นหลักอย่างที่พี่แก๊ปพูดเลยครับก็คือว่ามันจะมี2ประเด็นหลักๆก็คือจะเป็นเรื่องแสงกับลมครับในส่วนของเรื่องแสงเนี่ยก็เราก็มานั่งคิดกับโจทย์นี่แหละครับว่าสามารถสร้างสภาวะพื้นที่ข้างในอย่างไรที่จะทำให้เกิดแสงแดดที่ไม่จ้าเกินไปแล้วก็ยังคงให้ความสว่างที่มากพอสำหรับคนที่จะใช้ชีวิตอยู่ด้านในอะไรเงี้ยครับก็เราจะมีการคิดตั้งแต่หน้าบ้านเดี๋ยวตอนที่เราเริ่มเดินจะเริ่มเห็นครับว่าตรงนี้เราก็จะมีเจาะตัวสกายไลท์ไว้เพื่อทำให้ข้างหน้าเนี่ยเหมือนเป็น welcoming court ส่วนสภาวะข้างในเนี่ยก็จะไปตอบกับชื่อคำว่า tranquil เลยครับว่าพอเราเดินถึงในบ้านเนี่ยสภาวะที่สงบแล้วก็แสงที่ไม่จ้าเกินไปไม่ร้อนเกินไปเนี่ยจะโดนสร้างด้วยอย่างไรเลยครับจะเห็นจากข้างในอันนี้ถือว่าน่าสนใจการกำหนดสภาวะภายในด้วยแสงก็คือหมายถึงว่าเราต้องคิดช่องเปิดตำแหน่งตรงไหนหรือขนาดเล็กใหญ่แค่ไหนเพื่อให้เราควบคุมแสงได้ประมาณนี้ถูกไหมฮะใช่ครับเพราะเรามองว่าบ้านมันพื้นที่พักผ่อนนะครับบางทีเราเจอบ้านที่กระจกใหญ่ๆหันไปหาแดดเยอะๆเนี่ยบางที
แดดที่เปลี่ยนไปในแต่ละเวลามันทำให้สมมุติวันนี้เราอยากพักผ่อนแต่เราเจอแดดแยงเข้ามาจ้ามากๆสภาวะอารมณ์มันก็เปลี่ยนอันนี้เราพยายามหาคนที่อาจจะเหมาะกับการที่อยากอยู่สงบจริงๆสภาพแสงมันนิ่งๆทั้งวันได้ทีนี้ให้พูดถึงที่ดินหน่อยฮะว่าพอเราแบ่งออกมาเป็น5ยูนิต5หลังแล้วเนี่ยแต่ละหลังเนี่ยขนาดไซส์เท่าไหร่ครับก็แต่ละหลังจริงๆมันจะมีตั้งแต่ประมาณ56ตารางวาจนถึงเกือบ60ตารางวานะครับแต่ว่าจริงๆพื้นที่ในบ้านก็ได้ใกล้เคียงกันครับแต่ว่ามันจะมีเรื่องการจัดวางครับพอเราวางหน้ากว้าง7เมตรเนี่ยมันก็จะจอดรถได้ประมาณเท่าที่เห็นเลยครับ3คันหน้ากว้างได้2ครับแล้วมันก็จะเซตตัวบ้านลึกเข้ามาได้อีกครับผมครับก็คือตรงนี้ที่จอดรถก็คือจะจอดข้างหน้าตรงนี้ได้2แล้วก็เข้าไปใน1คันตรงนี้ที่อีกครับผมอย่างในส่วนที่จอดรถเนี่ยมีการเตรียมงานระบบสำหรับการแบบรองรับ EV Charger อะไรแบบนี้ให้ไหมมีครับก็ที่เราเตรียมไว้ก็จะเป็นไฟ3เฟสสำหรับลูกค้าที่อาจจะซื้อรถไฟฟ้าอะไรครับแล้วก็จะมีช่องด้านในตรงนี้ครับเพื่อให้รองรับรถไฟฟ้าอยู่ทีนี้อยากถามเรื่องของExterior Design บ้างครับเราเห็นว่าฟาสาดเนี่ยมันไม่ได้เป็นแบบแบนๆเรียบๆนะมันมีส่วนที่มันแบบมีการเหลื่อมมีหุบยื่นอะไรอย่างเงี้ยพวกนี้มันถูกคิดมาจากอะไรแล้วก็อย่างเอลิเมนต์ที่เห็นเป็นเส้นตั้งอะไรแบบนี้ครับอันนี้ก็มาจากความตั้งใจในการออกแบบครับว่าเราอยากใช้เอลิเมนต์ให้มันค่อนข้างน้อยที่สุดผนังที่มีหรือว่าแมสของความต่างๆเนี่ยเราใช้เท่าที่จำเป็นอย่างนี้จะเห็นว่าจากคอนเซ็ปต์ที่เรานำแสงธรรมชาติหรือลมเข้าไปอะครับเราใช้ผนังอย่างผนังนี้ก็จะยาวตั้งแต่หน้าบ้านถึงหลังบ้านเป็นเส้นเดียวกันเลยรวมถึงผนังนี้ก็เป็นผนังที่ไว้รับโครงสร้างคือเราใช้เท่าที่จำเป็นทั้งหมดรวมถึงตัวฟอร์มตรงนี้ทั้งหมดอะครับมันก็เกิดจากฟังก์ชันต่างๆเช่นว่าห้องนั่งเล่นตัวนี้เราตั้งใจจะเซตลึกเข้าไปหน่อยแล้วก็ห้องนั่งก็จะยาวถึงหลังบ้านอย่างชั้น2ก็จะเป็นห้องนอนห้องแรกแล้วก็ชั้น3เป็นห้องนอนมาสเตอร์ฟอร์มต่างๆของอาคารที่มันยืดหดอะครับมันก็จะตามขนาดของฟังก์ชันต่างๆไปในตัวหมายถึงว่าฟอร์มเท่าไหร่ปุ๊บอาคารก็จะเกิดความสวยงามที่เกิดจากฟอร์มนั้นขนาดตามฟอร์มนั้นจริงๆครับเราพยายามคิดฟังก์ชันแล้วก็ให้มันแปลงมาเป็นฟอร์มแบบตรงไปตรงมาเลยถูกต้องครับแล้วก็ในส่วนของฟาสาดก็จริงๆมันเป็นฟาสาด Precast Terrazzo ครับซึ่งความพิเศษของมันเนี่ยก็คือเป็นวัสดุที่เป็นสัจจะวัสดุยิ่งเวลาผ่านไปครับตัวนี้มันก็จะเอจไปพร้อมกับการเวลาด้วยอะไรครับมันก็จะช่วยสร้างคาแรคเตอร์ให้ตัวบ้านนี้พอยิ่งเก่ามันก็จะมีความสวยงามในเชิงสถาปัตยกรรมที่สวยขึ้นไปด้วยเรื่อยๆอันนี้ก็คือเหมือนมันเป็นหล่อพีแคสมาจากโรงงานเลยแล้วก็เราดีไซน์แพทเทิร์นให้มันเป็นแบบเส้นแบบนี้ใช่คือเราก็พยายามเลือกวัสดุที่มันมีความน่าสนใจแตกต่างแล้วก็อาจจะตอบโจทย์สัจจะวัสดุที่ในแบบที่พี่ว่าพอเรามาดีไซน์เองก็อาจจะคงคาแรคเตอร์ของโซโลโนแมดอยู่ด้วยถูกต้องครับมันทั้งสร้างเอกลักษณ์แล้วก็ในแง่ของประโยชน์ของมันผมคิดว่าอันนี้มันด้วยความที่มันแผ่นคอนกรีตเนาะแล้วมันอยู่กับหน้าบ้านโดยตรงเราเลือกที่จะติด Precast ตัวนี้เราก่อผนังทับอีกชั้นหนึ่งที่ด้านหลังจะได้ไม่มีเสียงจากภายนอกเข้าไปรบกวนก็คือการเรื่องเสียงโอเคฮะทีนี้เรามาพูดถึงทางเข้าตรงนี้บ้างเมื่อกี้ที่โตบอกว่ามันจะมีผนัง1ผนังที่อันนี้ติดกันกับเพื่อนบ้านแล้วก็ผนังตรงกลางที่กั้นแบ่งตรงนี้เนี่ยมันจะทำให้โอเคเรารับรู้แหละว่านี่คือทางเข้าบ้านแต่ว่าจริงๆมันมีฟังก์ชันอื่นด้วยไหมคะสำหรับในเส้นทางตรงนี้ที่เป็น approach ที่เข้าสู่ตัวบ้านหรือมีการคิดมุมนี้ไว้ยังไงจริงๆตัวนี้จะตอบไปกับข้อที่ถามว่าตอนนั้นเราคุยกันว่าจะเป็นบ้านเดี่ยวหรือว่าเป็นทาวน์โฮมนะครับทีนี้เรามองว่าถ้าเป็นทาวน์โฮมเนี่ยเรายังทำยังไงให้ลูกค้ายังรู้สึกเหมือนแบบว่าได้อยู่บ้านเดี่ยวได้อยู่เราก็เลยมองว่าถ้าเราชิปตัวที่อยู่อาศัยเนี่ยมาอยู่ฝั่งหนึ่งแล้วใช้ตัวcirculation ที่เป็นบันไดเนี่ยมันคอยขั้นระหว่างทุกคลัสเตอร์ของแต่ละหลังมันจะทำให้พื้นที่ที่เขาอยู่อาศัยจริงๆเนี่ยมันไม่ถูกรบกวนจากบ้านข้างๆเพราะว่ามันถูกทั้งผนังแล้วก็ถูกทั้งช่องนี้ขั้นมา2ต่อกว่าที่เสียงจะมารบกวนถึงห้องที่เราอยู่อาศัยได้ครับทีนี้พอเราได้ช่องนี้มาปุ๊บเนี่ยเราก็เลยขยายผลต่อว่าช่องนี้มันทำอะไรได้อีกบ้างก็จะมาตอบโจทย์เรื่องคอนเซปต์ตอนแรกเมื่อกี้ว่าช่องนี้ก็ใช้ทั้งเป็น circulation ด้วยรับแสงรับลมเราก็จะเริ่มจากการมี pocket garden มี skylight อยู่ด้านหน้าเพื่อนำแสงลงมาจากด้านบนเพื่อให้ define ว่าตรงนี้เป็น space ของทางเข้าอะไรเงี้ยครับรวมถึงตอนที่เรา work กับ landscape เนี่ยเราก็มีพูดคุยถึงต้นไม้ที่เขาเลือกเป็นพันไม้ที่อาจจะมีกลิ่นมีอะไรเงี้ยก็จะเป็นต้นแก้วอยู่ด้านหน้าตรงนี้ครับในบางช่วงของฤดูที่มันออกดอกครับมันก็จะส่งกลิ่นอยู่ด้านหน้าซึ่งมันก็จะเป็นความตั้งใจของเราที่ทำให้ตรงเนี้ยเป็นทางเข้าที่เหมือนเป็นส่วนต้อนรับของไม่ว่าจะเป็นแขกหรือผู้อยู่อาศัยเองก็ตามอะไรเงี้ยครับ
โอเคครับงั้นเดี๋ยวให้ต่อชดพาเข้าไปดูด้านในนะครับแล้วเดี๋ยวเราลองเดินดูว่าเวลาเราผ่านเวลคัมคอร์ตตรงนี้เนี่ยจะมีความรู้สึกยังไงบ้างครับ ได้เลยครับ พอเราเดินมานี่เราก็จะเริ่มเห็นทะลุไปด้านในตัวบ้านเลยนะซึ่งอย่างที่บอกตัวนี้เป็นซีมิออดอใช่ไหมฮะ ใช่ครับ แล้วก็จะเป็นบันไดขึ้นไปหมดเลย ใช่ ตรง ครั นี้ บ จะเห็นว่าลมมันโฟลว์ได้นะ ใช่ครับ ครับแล้วการดีไซน์พื้นที่ตรงนี้ฮะให้เล่าอีกทีหนึ่งที่บอกว่าเป็นเวลคัมคอร์ตนะครับ ต่อเนื่องมาถึงทางเข้าก่อนที่จะเข้าตัวบ้านเนี่ย ใช่ก็ตรงนี้จริงๆเราตั้งใจว่าจะให้เป็นเหมือนฟอยเย่ครับที่มีความสูง explode space ขึ้นไปเลยปรับความรู้สึกของผู้อยู่อาศัยให้รู้สึกสบายที่สุด มันจะมีแสงที่ลงมาจากสกายไลน์เนี่ยมาไลท์กับตัวกำแพงตัวเนี้ยครับซึ่งจะเปลี่ยนไปตามเวลาของวัน ครับ เปลี่ยนมูดในแต่ละจังหวะที่เรากลับบ้านมาอะไรเงี้ยครับ ครับอย่างข้างบนเนี่ยบอกทุกคนนิดนึงว่ามันจะมีตัวสกายไลท์อยู่ ซึ่งไม่ต้องกลัวว่าฝนจะสาดลงมาเลย ครับ ใช่ แล้วก็การเชื่อมโยงเนี่ยจริงๆจากตรงนี้เนี่ยเราสามารถมองเห็นห้องนอนชั้น2ได้ ใช่ ห้องนอนชั้น3ได้ ใช่ แล้วก็ ครับ คือห้องนอนทุกห้องเนี่ยคือได้ประโยชน์จากแสงตรงนี้หมดเลยนะ ใช่ครับใช่ครับ ครับแล้วก็แน่นอนเรื่องของลมตรงนี้ก็เป็นเหมือนช่องลมด้วย ใช่ค เรา รับ ยืนอยู่ก็รู้สึกได้นะว่าลมมัน ครับ โฟลว์ตลอดนะ ใช่ โอเคครับงั้นเดี๋ยวให้พาเข้าไปด้านในครับ ได้เลยครับ ตอนนี้เราเข้ามาด้านในแล้วนะฮะจะเห็นว่าโหพื้นที่ส่วนแรกนี่คือมันโปร่งแบบเป็นทริปเปิลรูม3 ชั้นนี้เลยนะฮะ ใช่ครับ แล้วก็อย่างเมื่อกี้ที่เรามีการคุยเรื่องของตัวสเปซคร่าวๆก็คือเหมือนแบ่งเป็น2ช่วงคือช่วงนี้เป็นพื้นที่ใช้ชีวิตแล้วก็ circulation ก็มีจะเห็นเป็นบันไดขึ้นไปมีถึงชั้น3นี้เลย ใช่ครับใช่ครับ แล้วก็ที่บอกว่าความลึก32 เมตรมันเห็นชัดเจนเลยนะครับ ผม ว่ามันสามารถขยายฟังก์ชันได้เนี่ยโอ้โหเราจะดึงโต๊ะแบบเป็นแนวนี้ลึกๆเข้าไปได้หมดเลยนะครับ ผม ทีนี้ต้องถามก่อนว่าเอาต้นตอแนวคิดเลยทั้งแปลนทั้งผัง ครับ ต้องมีการคิดแบบหลายฟิล์มติกเหมือนกันนะว่าแบบไหนที่มันน่าจะได้พื้นที่เยอะสุด แล้วก็แสงเข้ามาได้อย่างที่เราบอกว่าต้องการคุมคุณภาพแสงด้วย ก็ตอนแรกจริงๆ เรามีมองไว้หลายแบบเหมือนกันครับแต่ว่าตัวตั้งต้นเราคือเราเริ่มจากที่เราคุยกันเมื่อกี้เรื่องความลึกก่อนเนาะพอมันลึกขนาดนี้ปุ๊บเนี่ยผมคิดว่าโจทย์แรกที่เราคุยกันเนี่ยเราตั้งเป้าว่ายังไงเราต้องชิปแมสต่างๆ ให้มันอยู่ห่างกันพอสมควร ครับ ทีนี้พอเราเริ่มชิปดูอะครับให้มันห่างกันเราก็เห็นว่าจริงๆโถงมันสามารถสูงได้ขนาดนี้เลยนะ ทีนี้เราจะใช้ประโยชน์จากโถงนี้ยังไงได้บ้าง ครับ เราก็ขยายไอเดียกันต่อไปหลายแบบครับมีทั้งแบบที่ทั้งฝ้าเนี่ยมันเป็นสกายไลท์หมดเลย โอ้ หรือ ก็ ว่า คือได้แสงเต็มๆเลยนะ ใช่หรือว่ามีการยืดหดแมสต่างๆ ให้ยาวขึ้นสั้นลงกว้างขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับเพื่อให้ตัวฟอร์มมันดูมีลูกเล่นมากขึ้น แต่พอเรามานั่งคุยกันจริงๆแล้วอะครับจากโครงสร้างทั้งหมดคอนเซ็ปต์ทั้งหมดที่เราคิดมาเรามองว่ามันควรจะเป็นภาพเดียวกันทั้งด้านนอกด้านในคอนเซ็ปต์แรกสุดเราอยากให้ตัวฟาสาดด้านหน้าที่ไหลเข้ามาถึงข้างในอะครับ ครับ มันทำภาษาเดียวกันคือเป็นวัสดุเดียวกันด้วย อืม แล้วก็เล่นสเต็ปในรูปแบบคล้ายๆกัน ครับ เราคิดไปไกลถึงขนาดว่าเราอยากให้ตรงนี้มันเป็นเหมือนคอร์ดกลางบ้านที่สามารถปรับฟังก์ชันได้ เพราะว่าอันนี้ครับเวลาเราเปิดกระจกทั้งหมดเนี่ยมันก็จะเชื่อมกับส่วนที่เป็นเซมิออดอร์เราสามารถปิดแอร์แล้วอยู่ตรงนี้ให้ลมผ่านได้ทั้งวัน ครับ พอเราใช้เป็นแบบนั้นได้ผมเลยอยากให้คนที่อยู่อาศัยอะครับเสมือนว่าเรานั่งอยู่กลางอาคารที่ไม่ได้อยู่ในตึกด้วยซ้ำแต่แสงอะรู้สึกว่าเหมือนเราถูกควบคุมให้มันสงบได้ครับพอเป็นอย่างนั้นปุ๊บเนี่ยถ้าข้างบนเป็นสกายไลท์หมดมันก็จะเหมือนแบบเรานั่งอยู่กลางสวนที่อยู่ระหว่างอาคารคอร์ดอะไรอย่างเงี้ยครับ ทั้งที่จริงๆเป็นทาวน์โฮมด้วยนะ ใช่ ที่น่าจะมีปัญหาเรื่องแสงเข้ามา ใช่ครับแต่ทีนี้ถ้าเรามองว่าเป็นสกายไลท์ทั้งหมดอาจจะค่อนข้างยากไปหน่อยสำหรับคนทั่วไปในการใช้ชี เรื่อง วิต ความร้อนเรื่องอะไรด้วย เราก็ค่อยๆปรับกันมาครับว่าขนาดสัดส่วนช่องเปิดแบบไหนบ้างที่มันจะเหมาะสม ครับ ก็จะเราได้มาเจอสัดส่วนประมาณนี้ครับก็จะเห็นว่าทั้งฟาสาดทั้งความนิ่งของอาคารทั้งหมดภายนอกภายในมันจะเป็นภาษาเดียวกันหมดแสงที่เข้ามาก็จะกำลังดีไม่จ้าจนเกินไปครับ มันก็เป็นแนวคิดในแง่การออกแบบที่พี่ว่าน่าสนใจแล้วก็น่าจะไม่ได้เห็นจากในโครงการทั่วไปแน่ถ้าเกิดคิดในเรื่องของความคุ้มค่าต่อตารางเมตรหรืออะไรแบบนี้นะอย่างเมื่อกี้ที่บอกว่าภาษาจากภายนอกไหลเข้ามาด้านในก็คือนี่แหละวัสดุที่บอกเป็น precast เนี่ยก็ถูกติดมาใช้อีกครั้งหนึ่งใช่ไหมครับ ใช่ใช่ตัวนี้มันก็จะมาช่วยเพิ่มผิว texture ให้บ้านเนี่ยดูมีจุดสนใจแล้วทำให้มันไม่ดูเรียบหรือดูน้อยเกินไปอย่างเงี้ยครับด้วย
การเอาฟาสาดตัวนี้มาใช้มันก็ยังช่วยครับอย่างที่ข้างหน้าเราใช้กันเสียงรถถนนเนาะแต่ว่าอันนี้ถ้าสมมติว่ามีคนใช้ฟังก์ชันตรงนี้อยู่หรือบางคนชวนเพื่อนมาปาร์ตี้กันแล้วอีกคนนึงอยากจะนอนอันนี้มันจะช่วยกันเสียงได้ค่อนข้างเยอะพอสมควรนี่คือเป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงยอมเอาตัวนี้ใส่เข้ามาภายในซึ่งจริงๆมันกันในแง่การก่อสร้างมันค่อนข้างจะลำบากกว่าปกติมากๆเพราะว่าถ้าเป็นผนังตกแต่งแบบเนี้ยถ้าเป็นที่อื่นเขาก็จะเป็นก่อฉาบงานบิวอินกันหรือเป็นก่อฉาบทำเท็กเจอร์อย่างเงี้ยแต่อันนี้แผ่นที่หล่อมาจากโรงงานมันต้องถูกสอดจากหลังคาลง ก็ มา คือเหมือนเป็นเครนยกลงมา ถูกต้อง ใช่ครับ ว่าไซส์มันใหญ่มากจริงนะครับ ใช่ แล้วก็อย่างเมื่อกี้ที่บอกก็คือถ้าในแง่การก่อสร้างก็คือมันจะมีผนังตัวนี้ชั้นหนึ่งแล้วก็มีผนังที่ก่อปกติชั้นหนึ่งเหมือนกันชั้นหนึ่ง ใช่ครับ ต้องครับ ใช่ครับ โอเคทีนี้เรื่องของฟังก์ชันบริเวณชั้นหนึ่งเนี่ยครับให้ไล่ตั้งแต่ด้านหน้าตรงนี้เห็นมีประตู2 บานเป็นห้องอะไรบ้างนะ ก็ในส่วนของด้านหน้าจะเป็นห้องเก็บของครับแล้วก็จะเป็นห้องงานระบบซึ่งสามารถปรับเปลี่ยนเป็นห้องเก็บรองเท้าก็ได้หรือเป็นห้องเก็บของทั่วๆไปก็ได้ครับส่วนทางซ้ายมือเนี่ยก็จะเป็นห้องน้ำพาวเดอร์ข้างหน้าอันนี้จริงๆมันก็สืบเนื่องมาจากตัวคอนเซปต์เราครับว่าเราตั้งใจที่จะปิดด้านหน้าให้ทึบอยู่แล้วเราเลยเอาตัวฟังก์ชันเหล่านี้ครับมาเรียงไว้ด้านหน้าเพื่อที่จะลดระยะของพื้นที่ภายในกับพื้นที่ด้านนอกด้วยเพื่อให้มันช่วยกรองเสียงอีกระดับหนึ่งตามความตั้งใจของเราเลยว่าพอเข้ามาแล้วเนี่ยอยากให้เกิดสภาวะที่มีความเงียบความสงบในบ้านมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับพอเราพูดถึงเรื่องความเงียบก็ย้ำอีกทีหนึ่งนะว่าโดยความรู้สึกเงียบจริงๆแล้วก็ถ้าย้อนไปถึงเรื่องสภาวะแสงที่บอกว่าพยายามจะควบคุมอย่างบริเวณตรงนี้มันมีการควบคุมเรื่องแสงอะไรยังไงบ้างนะจริงๆเราจะมีสกายไลน์ด้านบนครับที่เราได้ข้อได้เปรียบจากตัวโถงสูงตัว Triple Volume ตัวนี้ครับซึ่งพอเรามีระยะจากตัวพื้นถึงฝ้าที่สูงเนี่ยครับแสงที่เกลี่ยลงมาจากขนาดช่องแสงที่เราตั้งใจเปิดนะครับมันจะลงมาเป็นเกรเดียนที่ไล่ลงมาในความแรงแสงที่เราคิดว่าพอดีสำหรับการอยู่อาศัยส่วนตัวด้านหน้าเนี่ยครับที่เราเห็นระแนงตัวนี้นอกจากจะช่วยนำลมเข้ามาให้พื้นที่ข้างในใช่ไหมครับมันก็จะช่วยกรองแสงอีกรอบหนึ่งจากด้านหน้าที่เมื่อกี้เราเดินเข้ามาครับแปลว่าทั้งสองทางทั้งด้านบนและด้านหน้ารวมไปถึงด้านหลังที่เรา offset ตัวชุดกระจกเข้ามาจากระยะด้านหลังเนี่ยมันก็จะช่วยลดสภาพแสงที่จ้าเกินไปที่จะเข้ามาสู่ด้านในทีนี้มันก็เลยกลายเป็นเราคิดทุกอย่างเป็นแพ็กเกจเดียวว่าทุกๆช่องเปิดของเราเนี่ยทำยังไงให้ตัวแสงที่เข้ามาเนี่ยมีเอฟเฟกต์ที่เราอยากได้แล้วตรงกับโจทย์ของเรามากที่สุดครับอันนี้ก็ถือว่าสำคัญนะคะในเรื่องของการนำแสงเข้ามาแล้วก็การคิดระยะที่อาจจะแบบล่นเข้ามาหน่อยหรือให้มันอยู่ห่างหน่อยอะไรแบบนี้นะใช่ก็จะมีการเกลี่ยค่อยๆไล่ระดับไปใช่แล้วเรื่องของ lighting เนี่ยนะก็จะเห็นว่าเป็นแบบ indirect ด้วยใช่ป่ะคือเราคิด lighting ไปพร้อมๆกับตอนดีไซน์ฟอร์มพอฟอร์มทั้งข้างนอกข้างในมันออกมาเป็นในลักษณะของเป็นสเต็ปหลายๆขั้นแบบนี้ครับเราเลยอยากไฮไลท์ตัวไฟทั้งหมดเนี่ยให้มันเน้นไปตามแต่ละสเต็ปซึ่งไฮไลท์ตัวเนี้ยโครงการทางเราเนี่ยให้แบบนี้ทุกหลักเลยคือความตั้งใจเราคือมองว่าถ้าลูกค้าไม่ได้ชอบบ้านที่เหมือนต้องไปตกแต่งอะไรเยอะซื้อบ้านเปล่าเนี่ยสามารถลงเฟอร์นิเจอร์ลอยตัวลงโต๊ะกินข้าวแล้วอยู่ได้เลยมันก็เป็นแบบนี้เลยก็คือจะเป็นสเต็ปเดินตามขอบใช่ส่วนใหญ่อาจจะมีดาวไลท์แค่นิดเดียวตรงนี้ใช่ไหมครับถูกต้องครับเราพยายามให้ระยะของไฟเนี่ยมันอยู่ที่สิ้นสุดที่ไม่เกินชั้น2ในกรณีที่ลูกค้าต้องเปลี่ยนไฟหรืออะไรมันจะได้ยังไม่สูงมากเกินไปแต่ในขณะเดียวกันเราให้ไฟมันส่องลงทั้งเส้นล่างเส้นบนเพราะว่าในตอนกลางคืนเนี่ยเราก็ไม่อยากให้ฝ้าทั้งส่วนที่อยู่สูงสุดเนี่ยมันมืดจนเกินไปจะน่ากลัวครับโอเคครับทีนี้ฟังก์ชันหลักๆก็คือตัวนี้เป็น living นะครับซึ่งสามารถวางโซฟาตัว L ใหญ่ๆได้เลยจะเป็นตัว U อะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับโอเคครับเดี๋ยวต่อเนื่องจากส่วน living จะให้ตัวโซดพามาดูส่วนของ dining แล้วก็ pantry กันบ้างครับได้ครับ ตอนนี้เราก็มาส่วนของ dining แล้วก็ pantry นะครับก็จะเห็นว่าดีไซน์เป็นแบบแกนที่มันพุ่งลึกๆเข้ามาเลยครับผมก็อันนี้เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่เราตั้งใจจะวางให้ตัวชุด pantry ตัวนี้ครับเป็นเหมือน sculpture ที่เป็นเฟอร์นิเจอร์ชิ้นเดียวเพื่อสร้างความต่อเนื่องของพื้นที่ตั้งแต่ตัว living มาถึงตรงนี้ครับแล้วพอเรามีพื้นที่ที่ค่อนข้างลึกเนี่ยเราก็ใช้ประโยชน์จากตรงนั้นก็สังเกตว่าตัว pantry ตรงนี้กับตัวโต๊ะกินข้าวเนี่ยจะเป็นชิ้นเดียวกันที่ต่อเนื่องกันเลยครับผมคือทำความสูงให้เท่ากับไอแลนด์นี่เลยนะใช่ครับแต่ว่าจริงๆแล้วบ้านมาตรฐานที่เราส่งมอบให้เนี่ยเราจะมีให้ชุดครัวด้วยไหมฮะ
ตัวครัวไม่ได้ให้ครับเป็นเฉพาะบ้านตัวอย่างหลังนี้ อ่า แต่เราจะเตรียมงานระบบไปให้ ไม่ให้แล้ว ลูกค้าก็แค่เอาบิวอินมาใส่ได้เลย ครับ ซึ่งจริงๆในกรณีที่ลูกค้าอยากปรับเปลี่ยนอาจจะไม่ได้อยากใช้ชุดครัวฝรั่งด้านนอก เราก็จะมีพื้นที่ที่เป็นครัวไทยไว้ด้านหลังตรงนี้ครับ ก็คือห้องนี้เลยนะครับ ใช่ ตรงนี้ก็อาจจะปรับเปลี่ยนเป็นบริเวณที่เอาไว้เลี้ยงลูก หรือเป็นพื้นที่ต่อเนื่องจากตัว living ครับ ขยายตัว living ขึ้นมาได้เพิ่มอะไรอย่างเงี้ยครับ จะเป็นมุมทำงานอะไรแบบนี้ก็ได้นะ ใช่ครับใช่ครับ ก็แล้วแต่สามารถปรับได้เลย จริงๆ ครัวไทยนี่ไซส์ก็ถือว่าใหญ่เลยนะฮะ ครับผม สามารถจะพี่ว่าจริงๆแค่เนี่ยแค่ครัวตรงนี้ก็พอแล้วเนาะ ใช่ครับ ตรงนี้เราเทิร์นเป็นฟังก์ชันอื่นก็ได้นะฮะ หรือจริง ใช่ครับ ๆถ้ามองกลับกันชอบใช้ครัวฝรั่งมากกว่า ก็สามารถเปลี่ยนครัวไทยเป็นฟังก์ชันอื่น ทุบทะลุกับห้องแม่บ้านเป็นห้องนอนอีกห้องหนึ่งก็ทำได้ หรือจะเป็นworking เป็นห้องทำงานส่วนตัวก็ได้ เพราะจริงๆด้านนี้เราก็จะมีเจาะกระจกไว้เพื่อให้มันเชื่อมต่อกับตัวส่วนหลังบ้านด้วย ก็ยังจะได้แสงได้วิวของสวนเพิ่มเติมครับ ครับเมื่อกี้เห็นพูดถึงมีห้องแม่บ้านด้วย ก็คือจะอยู่ด้านหลังใช่ไหมครับ ใช่ คือเราต้องเดินออกประตูนี้ไปแล้วก็เลี้ยวซ้ายไป ใช่ครับ ส่วนของห้องเมดเองก็คือจะมีห้องน้ำให้ในตัวด้วย ใช่ครับ แล้วก็ห้องเมดจะไม่ได้เชื่อมต่อกับครัวไทยใช่ไหมฮะ ใช่ครับ คือเมดจะเข้าได้แค่ประตูนี้อย่างเดียวเลย ใช่ครับ นะครับก่อนที่จะขึ้นไปที่ชั้น2นะครับมีคำถามถามเผื่อนิดนึงสำหรับใครที่อาจจะคิดในเรื่องของสเปซว่าแบบโอ้มันเป็นแบบโถงทริปเปิลรุ่นสูงๆแบบนี้นะมันจะมีเรื่องของการเปลืองแอร์ไหมหรือว่าถ้าสมมติว่าเราอยากจะปรับฟังก์ชันให้มีห้องเพิ่มเติมเนี่ยในแง่โครงสร้างสามารถทำได้ไหมครับ ครับเอาเรื่องแรกก็คือเรื่องเปลืองแอร์เนาะ ครับ จริงๆตัวเนี้ยเราตอนที่เราคิดคอนเซปต์เรื่อง Triple Volume ขึ้นมาเราคอนเซิร์นเรื่องนี้เป็นอย่างแรกเลยครับเราก็ปรึกษากับทางวิศวกรว่าเราทำยังไงได้บ้าง ทีนี้เราเลยเลือกเป็นแอร์2ตัวที่ชูดจากด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเข้าหาตรงกลางได้ ครับ ถ้าดูจากตรงนี้ครับปกติแล้วเนี่ยความร้อนเนี่ยมันจะลอยขึ้น ถ้าแอร์เราชูดมาที่พื้นที่ที่เราใช้งานเลยเนี่ยความเย็นมันจะอยู่ด้านล่างอยู่แล้วมันก็จะไม่ได้เปลืองแอร์กว่าพื้นที่ปกติไปมากนะครับ แล้ว อย่าง ก็ อันนี้คือเราใช้เป็นแอร์กี่ BTU ฮะ 36,000 BTU ครับ ส่วนตัวข้างหน้าจะเป็น 24,000 BTU ครับ ก็คือแค่2ตัวเท่านั้นซึ่งอย่างตอนเนี้ยพี่อยู่กันเราสัมภาษณ์กันนะครับ ก็รู้สึกมันก็มีความหนาวแบบหนาวอ่ะ หนาวเลย ไม่ใช่ว่าแค่แบบ ใช่ โอเค ครับ เย็นอะไรอย่างนี้นะ จริงๆที่ผมเคยอยู่ถ้าสมมติอยู่กันแค่2-3 คนไม่ได้มีเพื่อนมาเยอะเปิดตัวเดียวพอแล้วเลยครับ คือต้องบอกว่าตรงนี้พอเราเลือกให้ฝ้าไม่ได้สูงมาก ครับ แล้วก็ชูดแอร์ให้มันยิงตรงกับพื้นที่จุดที่เราใช้ชีวิตจริง ครับผม ๆ อันนี้ก็คือเป็นการจัดการแอร์ที่แบบมันผ่านการคิดมาแล้วนะครับ ครับ โอเค แล้วก็ส่วนเรื่องการปรับเปลี่ยนฟังก์ชันครับจริงๆสามารถทำได้หลายแบบเลย ในเคสแรกสมมุติว่าถ้าเป็นทำเป็นบ้านเนาะเราก็สามารถกั้นห้องได้อีกหลายแบบ สมมติว่าเราไม่ได้อยากได้พื้นที่ส่วนตรงนี้ เราสามารถกั้นห้องตรงนี้ก็ได้ หรือว่าจะปรับเปลี่ยนโซนแม่บ้านเป็นกับห้องครัวเป็นห้องนอนอย่างที่แจ้งเมื่อกี้ก็ได้ ครับสมมติถ้าแม่บ้านมาแบบรายวันนะ ใช่ ก็ ใช่ เปลี่ยนห้องแม่บ้านเป็นห้องอื่นเลยก็ได้ ถูกต้องครับหรือสมมุติในกรณีที่ทำเป็นโฮมออฟฟิศจริงๆพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างเหมาะกับการทำเป็นออฟฟิศที่อยู่รวมกันยาวๆหรือจะแบ่งโซนห้องผู้บริหารห้องประชุมก็ยังทำได้ ครับ อันนี้ก็น่าจะวางโต๊ะแล้วก็พนักงานทำงานได้สัก10-20 คนพอ ถู ไหว ก ไหม ต้องครับประมาณนั้นครับ ครับโอเคเดี๋ยวจะให้ต่อชดพาไปดูชั้น2ครับ ได้เลยครับ ตอนนี้เดินขึ้นมาที่ชั้น2แล้วนะครับสิ่งที่ต้องให้ตัวชดเล่าเลยก็คือการดีไซน์ตัวคอของ Succretion ตรงนี้ฮะก็จะเห็นว่ามันเป็นพื้นที่ที่เมื่อกี้เราต้องเปิดประตูบานเลื่อนนะแล้วก็เดินออกมาฮะตรงนี้จะเป็น semi outdoor นอกจากมีบันไดแล้วก็จะมีลิฟต์ให้ด้วย ครับก็จริงๆด้วยความตั้งใจที่เราจะชิฟตัวฟังก์ชันอยู่อาศัยเนี่ยไปทางด้านขวามือแล้วทำตรงเนี้ยให้เป็นปล่องเหมือนปล่องบันไดกับปล่องลิฟต์ใช่ไหมครับเพื่อนำลมและแสงเข้ามา แต่ในอีกขณะหนึ่งที่ปล่องเนี้ยมันทำหน้าที่ก็คือว่ามันช่วยเรื่องการกั้นเสียงของเพื่อนบ้านที่อยู่ติดกับเราด้วย ครับ ด้วยลักษณะที่มันเป็นทาวน์โฮมครับเราก็จะมีความใส่ใจแล้วก็คอนเซิร์นเรื่องนี้สูงมากว่าถ้าสมมุติเราอยากสร้างสภาวะที่เงียบจริงๆแล้วทำให้คนที่อยู่ทาวน์โฮมรู้สึกเหมือนอยู่บ้านเดียวเนี่ยเราจัดการกับตรงนี้ได้ยังไงบ้างพอเรามีปล่องนี้ตรงนี้เข้ามาเนี่ยมันก็เอื้อให้เราทำตัวกำแพงด้านซ้ายมือเนี่ยครับเป็นตัวกันเสียงระหว่างบ้านไปในตัวครับ ซึ่งอย่างที่ชดบอกไปพื้นที่ส่วนของบันไดก็เป็นพื้นที่ที่จริงๆเราอาจจะไม่ได้มาใช้ชีวิตไม่ได้มีแบบ
การเกิดเสียงดังขึ้นมานะ ใช่ ดังนั้นมันก็เหมาะกับการที่จะเป็นบัฟเฟอร์นะครับ ใช่ครับ ในส่วนของผนังที่มันติดกันระหว่างบ้านเรากับเพื่อนบ้านเนี่ยอันนี้คือเราก่อเป็นแบบ2ชั้นหรืออะไรยังไงไหม ใช่ครับเราก่อเป็น2ชั้นไปเลยแล้วเราก็ตั้งใจว่านอกจากผนัง2ชั้นเนี่ยพื้นที่บันไดอย่างที่พี่แก๊ปพูดเมื่อกี้ก็คือว่ามันเป็นพื้นที่สัญจรที่ไม่ได้ใช้บ่อยมันก็เหมือนเราใช้ตัวนี้เป็นแก๊ปอีกเลเยอร์นึงแล้วเราก็ยังมีอลูมิเนียมที่เป็นยูโรโปรไฟล์เนี่ยช่วยอีกแต่ว่าสมมุติต่อให้ข้างบ้านเขาปาร์ตี้เสียงดังจริงๆอย่างมากเสียงอาจจะแลบมาถึงแค่ส่วนนี้บางๆแต่ไม่ถึงห้องนั่งเล่นแน่นอนไม่ถึงห้องนอนแน่นอนครับครับบางคนเองอาจจะรู้สึกว่ามันมีเรื่องของฝุ่นหรือเปล่าครับสำหรับพื้นที่บริเวณตรงนี้ครับอันนี้อยากจะขออธิบายก่อนว่าเราตั้งใจทำเป็นคอนเซปต์แบบนี้เพราะว่าปกติที่เราเห็นบ้านทั่วไปเนาะหรือบ้านโครงการอื่นไปเดินแล้วเนี่ยส่วนที่เป็นส่วนคอริดอร์บันไดมักจะแยกออกจากส่วนที่เป็นแอร์อาจจะไหลไม่ถึงแล้วมันความร้อนมันจะอบเราเลยตั้งใจว่าทีนี้พอเราดีไซน์แบบนี้ครับลมมันผ่านได้ตลอดเวลาเราเดินผ่านจากห้องนึงไปอีกห้องนึงเนี่ยมันจะไม่ร้อนจนเหงื่อออกครับแต่ถ้าในกรณีที่ลูกค้ากลัวเรื่องฝุ่นจริงๆก็สามารถเติมอลูมิเนียมเข้าไปตามชั้นต่างๆได้ครับว่ายังมีพื้นที่เหลืออยู่ถ้าติดเข้าไปทั้ง3ชั้นเนี่ยพื้นที่ตรงนี้ก็จะกลายเป็นอินดอร์ทั้งหมดเลยครับผมครับอย่างวัสดุที่เรากลุไปตรงบันไดลูกตั้งลูกนอนอะไรนี่คือเป็นอะไรนะครับเป็นกระเบื้องเลยกระเบื้องเลยก็จะเป็นกระเบื้องลักษณะเดียวกันกับพื้นตรงนี้นะใช่ครับต่อเนื่องกันไปทีนี้ฟังก์ชันบนชั้น2ก็คือมี2ห้องนอนป่ะฮะถูกต้องครับใช่ครับก็จะแยกเป็นห้องนอนด้านหน้ากับห้องนอนด้านหลังเหตุผลที่เราเลือกที่จะให้ห้องนอนเนี่ยมันห่างกันเนี่ยเพื่อที่ว่าคนที่อยู่อาศัยด้านหน้ากับด้านหลังเนี่ยจะไม่เกิดการรบกวนกันเลยส่วนตรงระหว่างทางเดินนะครับเราก็เชื่อมการมองเห็นด้วยกระจกเซตใหญ่ตั้งแต่พื้นถึงฝ้าเลยเพื่อให้เราเดินอยู่ในคอริดอร์ตรงนี้แล้วยังรู้สึกว่าไม่อึดอัดแล้วก็ยังรู้สึกถึงความโปร่งที่เราได้แสงจากหลายๆด้านที่เราคิดไว้ครับครับผมโอเคงั้นเดี๋ยวให้พาไปดูห้องนอนห้องแรกก่อนครับได้เลยครับตอนนี้เราเข้ามาดูห้องนอนห้องแรกบนชั้น2นะครับซึ่งก็จะเป็นห้องนอนที่วางอยู่ทางฝั่งหน้าบ้านใช่ครับห้องนี้ก็เราตั้งใจจะให้มันอยู่ชิดฝั่งหน้าบ้านเลยเพราะว่าจริงๆห้องนี้เป็นห้องที่เล็กที่สุดของบ้านหลังนี้นะครับแต่จะสังเกตว่าแม้กระทั่งห้องที่เล็กที่สุดมันก็มีพื้นที่พอในการอยู่อาศัยทีนี้ครับพอเรามาไว้หน้าบ้านปุ๊บด้วยความที่ฟาซาดเราทุกหน้าบ้านมันเป็นทึบหมดเนาะเราเอาคอนเซปต์ของการอยู่อาศัยทั้งส่วนลิฟวิ่งเนี่ยเอาเข้ามาใช้ในนี้ด้วยคือแสงทั้งหมดนะครับมันจะถูกชิ่งจากผนังนี้ก่อนที่จะเข้ามาห้องนี้ก็จะกลายเป็นห้องนอนที่ได้ฟีลของการแบบพักผ่อนเต็มที่เพราะว่าแดดมันจะไม่แยงเข้ามาโดยตรงครับผมแล้วในขณะเดียวกันนอกจากที่จะมองไปที่แสงตรงนี้ได้เนี่ยยังสามารถมองลงไปที่ห้องชั้นล่างได้อีกด้วยเราก็จะเน้นเปิดตรงนี้น้อยหน่อยเพราะจริงๆมันไม่ใช่ส่วนที่ต้องมองเห็นกันตลอดก็จะมีแค่ชะโงกดูว่ามีใครอยู่บ้างนิดหน่อยพอแล้วปิดม่านได้ครับแล้วก็หน้าต่างก็เปิดได้เหมือนกันนะใช่ครับเปิดได้เลยเปิดตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้ก็ให้ลมถ่ายเทครับในส่วนของวัสดุที่ให้นิดนึงฮะพื้นนี่จะให้เป็นพื้นที่ซีลายไม้ครับที่ซีลายไม้ใช่ไหมครับแล้วก็ห้องนี้เองก็มีห้องน้ำให้ในตัวด้วยข้างในก็มีสุขภัณฑ์มีอ่างล้างหน้าเตาสุขภัณฑ์แล้วก็ชาวเวอร์ให้ใช่ครับมีให้ครบเลยครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูอีกหนึ่งห้องนอนทางฝั่งหลังบ้านกันบ้างครับครับตอนนี้เราเดินมาดูห้องนอนอีกห้องนะครับซึ่งก็จะอยู่ทางฝั่งด้านหลังของชั้น2นะครับเมื่อกี้เราก็จะต้องเดินผ่านคอริดอร์มาแล้วก็จะเห็นว่ามีลิฟต์ด้วยอันนี้ยืนยันครั้งหนึ่งว่าบ้านทุกยูนิตก็คือจะมีลิฟต์ให้นะฮะใช่ครับให้ลิฟต์ทุกห้องเลยแล้วก็ห้องไซส์นี้ไซส์มันใหญ่ขึ้นเยอะเลยนะใช่ครับห้องนี้จะใหญ่ขึ้นกว่าห้องเมื่อกี้ก็จะมีการแบ่งสัดส่วนมากขึ้นครับมีโซน walk-in closet แล้วก็มีเห็นวิวหลังบ้านด้วยครับที่เป็นต้นไม้จากชั้น1เมื่อกี้แล้วก็ห้องนี้จะเป็นห้องที่ถ้าใครชอบแสงเยอะหน่อยจะเป็นห้องที่ได้รับแสงมากที่สุดในบ้านครับขนาดห้องนี้เนี่ยจริงๆถ้าดูตามเนี้ยมันจะเท่ากับห้องมาสเตอร์ของบางโครงการเลยด้วยซ้ำแต่ว่าอันนี้เราเอามาไว้เป็นห้องรองเพราะว่าอันนี้เผื่อปรับเปลี่ยนได้ด้วยแล้วก็ในแง่ของเป็นลูกที่โตหน่อยก็จะยังอยู่ได้อยู่ยังเหมาะสมอยู่ครับอย่างตรงนี้ก็ทำเป็นโต๊ะทำงานไซส์ใหญ่ๆแบบนี้ได้เลยใช่ครับหรือถ้าไม่ทำฟังก์ชันทำงานขยับเตียงนิดหน่อยเป็นลิฟวิ่งเล็กๆวางโซฟาอะไรนี้ก็ได้เหมือนกันครับ
แล้วก็ห้องนี้จะมีระเบียงให้ด้วยใช่ไหมฮะ ใช่ ครับระเบียงบ้าน ซึ่งตัวระเบียงด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นระเบียงที่เฟซออกไปทางสวน ครับ แล้วก็จะเป็นพื้นที่ที่เราไว้ซ่อนงานระบบข้างหลังด้วย เพื่อให้ตัวบ้านหรือคนที่อยู่อาศัยภายในเนี่ยไม่ต้องเห็นงานระบบเยอะก็จะรู้สึกเรียบร้อยกว่ารู้สึกสะอาดตากว่าด้วยครับผม ครับแต่พี่ว่ามุมเนี้ยบรรยากาศดีแล้วก็เห็นต้นไม้ด้วยอย่างอันนี้ก็คือเราปลูกเป็นต้นหลิวไว้นะ ใช่ ให้เรื่องของมุมมองทางสายตา แล้วก็ช่วยกรองแสงแดด ใช่ครับ ทั้งชั้น1ชั้น2เลย ใช่ครับเราพยายามใช้ประโยชน์จากคอร์ดให้ได้มากที่สุด อย่างอันนี้เป็นสวนจากที่ชั้น1พอขึ้นมาชั้น2เราก็เห็นตัวใบไม้อีกมุมหนึ่ง ครับ ครับผม แล้วก็อันนี้ก็ยังคงมีห้องน้ำให้ในตัวเหมือนเดิมนะครับ ถูกต้อง ใช่ครับ แล้วก็ห้องนี้ก็จะมีเป็นช่องเปิดแล้วก็มีหน้าต่างที่เราสามารถจะมองลงไปเห็นด้านล่างได้ มองเห็นห้องนอนข้างหน้าได้ด้วยเหมือนกัน ใช่ครับ ก็เหมือนคล้ายๆกับเราทำเหมือนเกือบจะมิเรอร์กันกับห้องด้านหน้าอย่างนี้ ถู เนาะ กต้องครับ ใช่ครับ ก็สามารถเปิดชะโงกคุยกันกับคนข้างล่างได้ด้วยเหมือนกัน ครับผมโอเคฮะจากตรงนี้เดี๋ยวให้พาไปดูชั้น3ต่อครับ ได้ครับผม ตอนนี้เราเดินขึ้นมาชั้น3แล้วนะครับในส่วนของคอริดอร์เองเนี่ยมันก็จะมีความใกล้เคียงกับชั้น2นะแต่ว่าสิ่งที่แตกต่างเลยคือฝ้าเพดานมันสูงมากเลยฮะ ครับผมก็อันนี้ก็จะมาจากตัวคอนเซปต์หลักเราเลยครับซึ่งเป็นการควบคุมสภาวะแสงเนาะเราอยากจะให้ตัวโถงตัวเนี้ยให้ความรู้สึกที่โปร่งที่สุดเท่าที่เราจะทำได้บนความสูงที่จำกัดนะครับแล้วก็เรื่องของแสงเนี่ยอยากให้เอฟเฟกต์ของแสงที่เข้ามาเนี่ยมันสว่างพอเพียงพอแต่ว่าไม่เป็นฮาร์ดไลท์จนเกินไปไม่แรงจนเกินไปจนทำให้บริเวณนี้มันร้อนเกินครับก็จะสังเกตว่าจริงๆตรงนี้เราจะมีสกายไลท์ด้านหน้าเนาะซึ่งสัดส่วนที่เราเจาะเนี่ยเราจะเจาะแค่พอประมาณเพื่อให้แสงเนี่ยเข้ามาถึงผนังด้านนี้ได้แล้วก็มีแสงสว่างที่มาจากด้านหน้าเพียงพอมาถึงตรงคอริดอร์บันไดได้ส่วนด้านข้างเนี่ยครับเราก็จะมีช่องหน้าต่างรวมถึงบานหลังสุดเนี่ยจะเป็นช่องที่สามารถเปิดได้ด้วยรีโมทเพื่อที่จะให้ตัวปล่องเนี้ยทำหน้าที่ในการระบายความร้อนได้ด้วยครับผมก็จะสังเกตว่าถ้าเรายืนกันอยู่ตรงเนี้ยเราจะรู้สึกว่ามันไม่ได้เปลี่ยนมูดเราไปอย่างฉับพลันมากเวลาเราเดินเราก็จะรู้สึกถึงความรู้สึกที่ค่อนข้างต่อเนื่องนะครับว่ามันไม่ได้สลับจากเย็นมาร้อนแล้วร้อนแบบจนรู้สึกไม่สบายตรงนี้เราก็ยังสามารถใช้เป็นทางที่เราไว้เป็น circulation เนี่ยแล้วเราเดินเนี่ยยังรู้สึกว่าสบายอยู่แล้วก็สภาพแสงเนี่ยก็เพียงพอสำหรับการเป็นคอริดอร์หน้าห้องเลยครับจริงๆในเรื่องความร้อนก็อันนี้รู้สึกได้ชัดเจนกันเพราะว่าในหลายๆโครงการที่ไปส่วนมากชั้น3หรือชั้นบนสุดอ่ะมันจะมีแบบไกด์ไลท์ที่อาจจะใหญ่หรืออยู่ในตำแหน่งที่มันใกล้เรามากกว่านี้แล้วเราจะรู้สึกถึงความร้อนคือขึ้นไปก็โอ้โหชั้นบนนี้มันร้อนจริงๆเลยอันนี้ก็ถือว่าน่าสนใจที่เราก็เปลี่ยนช่องแสงไปไว้อีกฝั่งหนึ่งแทนใช่ครับแล้วเวลาแสงอ้อมมาแต่ละช่วงเวลาของวันมันจะมาเล่นกับผนังทางนี้ครับก็จะมีช่องแสงเป็นเส้นวิ่งลงมาแบบแต่ละช่วงเวลาต่างกันไปครับแล้วในส่วนของหลังคาในพื้นที่ห้องนอนด้วยก็ได้มีวิธีการดีไซน์โครงสร้างยังไงรวมถึงพวกฉนวนต่างๆครับจริงๆโครงสร้างส่วนใหญ่ของหลังคาทั้งโซนนี้กับโซนห้องนอนส่วนใหญ่จะเป็นคอนกรีตเป็นหลักแล้วก็มีทำกันซึมข้างบนแล้วก็ข้างใต้เนี่ยติดฉนวนความหนาที่มั่นใจได้เลยว่าไม่ร้อนแน่นอนก็จะมีแค่บางส่วนที่เป็นหลังคาเบาส่วนที่มันจะเปิดลงไปถึงตรงโถงชั้นล่างซึ่งตัวนี้ความร้อนลงไปไม่ถึงอยู่แล้วครับเดี๋ยวอาจจะขอเสริมเรื่องจุดสังเกตตัวแนวหลังคาตรงนี้อีกนิดนึงครับว่าจริงๆเรามีการยื่นสแลบหลังคาคอสลอเนี่ยยาวไปถึงด้านหน้าเลยตัวนี้จริงๆมันเป็นเซมิเอาท์ดอร์เนาะเราก็จะคอนเซิร์นเรื่องฝนด้วยเหมือนกันในกรณีที่ฝนตกหนักๆเนี่ยตรงนี้หลังคาที่เรายื่นไปเนี่ยมันจะช่วยเป็นตัวเหมือนบัฟเฟอร์เรื่องฝนอีกระนาบหนึ่งครับในระนาบแนวนอนทำให้ฝนเนี่ยไม่สามารถสาดเข้ามาถึงตรงนี้ได้ครับผมรวมถึงพื้นที่คอริดอร์ชั้น2ด้วยก็ถือว่าจริงๆมีการคิดเรื่องแบบสภาพอากาศเรื่องฝนเรื่องแสงแดดไว้เยอะพอสมควรแล้วนะใช่ครับให้พื้นที่ตรงนี้มันสามารถใช้งานได้อย่างดีเลยใช่ครับโอเคครับแล้วก็บนชั้น3นี้ก็คือจะมี1ห้องนอนเป็นมาสเตอร์เบดรูมเลยก็คือจะกินพื้นที่ทั้งฟลอร์เลยใช่ไหมใช่ครับเป็นเพนท์เฮาส์เต็มชั้นครับโอเคครับงั้นเดี๋ยวให้ตัวชดพาเข้าไปดูครับได้เลยครับตอนนี้ก็เข้ามาดูใน Master Bedroom แล้วนะครับบนชั้น3ซึ่งจะเห็นว่าโหไซส์ห้องนี่ใหญ่มากแล้วก็เหมือนมันลึกเชื่อมต่อ
จากหน้าบ้านสู่หลังบ้านเลยนะฮะ ใช่ครับจริงๆอันนี้เราก็ตั้งใจจะใช้ข้อได้เปรียบของความลึกของตัวที่ดินที่เราได้มาครับโดยการแผ่ตัวฟังก์ชันของตัวห้องมาสเตอร์เนี่ยให้ได้ลึกที่สุดเท่าที่จะทำได้รวมไปถึงการมีระเบียงที่เป็นพ็อกเก็ตการ์เด้นด้านหน้าเพื่อยื่นตัวพ็อกเก็ตเนี่ยไปเป็นบัฟเฟอร์อีกระดับหนึ่งเรื่องของเสียงของแสงอะไรเงี้ยครับเราก็มีความตั้งใจว่าเราอยากให้ตัวพ็อกเก็ตเนี้ยสร้างบรรยากาศให้ตัวห้องมาสเตอร์ที่เป็นห้องนอนด้วยจริงๆเราสังเกตตรงนี้ครับตัวผนังเนี้ยเราจะมีการใช้เทคนิคในการขยับมันไปทางขวามือเพื่อให้มีช่องลมด้านข้างให้ลมเนี่ยมันสามารถพัดเข้ามาจากหน้าบ้านได้อยู่รวมถึงตัวแสงที่มันสร้างสภาวะที่มันเป็นอินไดเรกจากด้านข้างด้วยในตอนที่พระอาทิตย์จะตกเนี่ยเราก็ยังจะเห็นมันเกลี่ยออกมาอะไรเงี้ยครับจริงๆอันนี้ก็จะย้อนกลับไปถึงช่วงแรกที่โตชดเล่าให้ฟังว่าการดีไซน์ฟอร์มของตัวบ้านหลังนี้เนี่ยสุดท้ายมันก็จะเกิดจากการที่เราทำฟังก์ชันเลยแล้วก็สะท้อนไปที่ฟอร์มโดยตรงอย่างนี้คือเราชิปผนังไปยังไงก็จะเห็นว่าในด้านข้างเหมือนมีส่วนของครีบหรือฟินที่มันยื่นออกมาใช่ครับก็จะตรงไปตรงมาแบบนั้นเลยใช่ครับหรือแม้กระทั่งอย่างที่บอกว่ากล่องชั้น2ห้องนอนเล็กหน่อยก็ยื่นไปส่วนหนึ่งพอชั้น3ห้องนอนใหญ่ขึ้นก็ยื่นออกมามากขึ้นใช่ครับมันสุดท้ายมันจะเกิดแพทเทิร์นของมันเองภายในตัวเกิดฟอร์มของมันสำเร็จรูปของมันเองในตัวครับซึ่งก็จะแตกต่างจากการดีไซน์บ้านในโครงการอื่นๆที่แนวคิดก็อาจจะแตกต่างไปนะบางคนก็อาจจะอยากเคลียร์ฟอร์มข้างหน้าให้มันแบบเป็นแบบอันหนึ่งอันเดียวกันนะเป็นแบบไม่ต้องมีส่วนที่มันต่อเนื่องกันไปอะไรแบบนี้อันนี้ก็แล้วแต่แนวคิดของแต่ละคนใช่ครับจุดที่อยากจะให้พูดถึงนิดนึงก็คือช่องแสงนะพี่ก็รู้สึกว่าในห้องนอนแต่ละห้องเราจะมีการคิดเรื่องช่องแสงไว้น่าสนใจทั้งเรื่องของมุมมองที่มองออกไปหรือการเอาแสงธรรมชาติเข้ามาอย่างตรงนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้มีแค่ด้านนี้ด้านเดียวก็มีด้านนี้ด้วยซึ่งมันก็จะทำให้เราเห็นเรื่องของเวลคัมคอร์ดอีกทีนึงที่ย้ำมาตลอดเลยว่ามันจะส่งผลกันหมดเลยใช่ครับเวลคัมคอร์ดเนี่ยเราexplode มันขึ้นมาถึงชั้นสูงสุดเลยซึ่งมันก็จะช่วยในเรื่องของการนำแสงเข้ามาให้ห้องนี้ไม่มืดจนเกินไปรวมถึงสร้างเอฟเฟกต์กับมูดของห้องนี้ให้เปลี่ยนไปตามกาลเวลาซึ่งตัวนี้มันก็จะทำหน้าที่เดียวกันทั้งชั้น2และชั้น3ครับโอเคฮะจากตรงนี้เดี๋ยวเราจะเดินเชื่อมไปด้านหลังนะครับซึ่งก็เป็นส่วนของไวท์คลอเซ็ตแล้วก็ห้องน้ำแต่ว่าก็จะเป็นส่วนคอริดอร์ยาวๆแบบนี้เลยซึ่งตรงนี้จริงสามารถจะตกแต่งอะไรนี้ได้ใช่ไหมใช่ครับจริงๆด้วยความตั้งใจตอนแรกเนี่ยพอเราแยกเลเยอร์ว่าด้านหน้าเนี่ยเป็นห้องนอนด้านหลังเป็นห้องน้ำเนี่ยเราอยากให้ตัวคอริดอร์เนี้ยมันเป็นตัวที่ช่วยปรับมูดในการเดินระหว่างห้องเหมือนกันซึ่งจริงๆถ้าสมมติใครเป็นคอลเลกเตอร์หรือว่ามีภาพที่อยากจะแขวนเลยครับตรงนี้มันก็จะเป็นมุมเหมือนแกลเลอรี่เล็กๆให้เราเดินผ่านได้ครับผมโอเคครับงั้นเดี๋ยวให้โตชดพาไปดูส่วนด้านหลังครับได้ครับตอนนี้เราเดินมาทางฝั่งหลังบ้านนะครับของ Master Bedroom ก็จะเป็นพื้นที่ Walk-in Closet แล้วก็ห้องน้ำซึ่งส่วนตัวพี่รู้สึกว่าไซส์มันใหญ่เลยนะอย่างตัว Walk-in นี่ก็เราทำเป็นแบบตัว U นะฮะแล้วก็ตรงกลางเนี่ยจริงๆจะวางเป็นแบบไอแลนด์เพิ่มก็ได้ใช่ครับก็ถือว่าไซส์ใหญ่แบบเหมาะสมแล้วก็อันนี้เราก็พยายามจะเหมือนทำให้ฟังก์ชันมันถ้ามันเปิดประตูเนี่ยมันสามารถเชื่อมกันได้หมดอยากให้ฟีลเหมือนเวลาเราไปรีสอร์ทไปโรงแรมต่างจังหวัดที่ห้องนอนห้องน้ำมันสามารถเปิดมองเห็นกันได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็พยายามเปิดไว้ก่อนแต่ถ้าสมมุติว่าลูกค้าอยากจะกั้นโซนแต่งตัวกับห้องน้ำจริงๆก็เพิ่มวงกบประตูตรงนี้ก็กั้นได้ใช่ครับแต่จะเห็นการเปลี่ยนวัสดุจากส่วนพักผ่อนตรงนั้นนะฮะก็เป็นพื้น SPC ใช่ป่ะครับอันนี้เราเปลี่ยนมาเป็นเหมือนกระเบื้องลายหินขัดใช่ครับเราก็พยายามจะให้เป็นลายเดียวกับตัวฟาสาดด้านหน้าแต่ว่าด้วยความที่เป็นห้องน้ำถ้าเราเป็นหินขัดทั้งผืนเนี่ยก็อาจจะดูแลยากหน่อยก็เลยใช้เป็นกระเบื้องแทนครับก็สีจะค่อนข้างใกล้เคียงพยายามคุมโทนบ้านให้มันเป็นไปในมูดเดียวกันทั้งหมดครับพอเข้ามาก็จะเจอกับอ่างอาบน้ำ free standing ตรงกลางก่อนเลยนะฮะใช่ครับก็ตัวนี้เราตั้งใจให้เห็นวิวเป็นส่วนของระเบียงด้านหลังที่เรามีต้นไม้ไว้ให้ครับแล้วก็มีพื้นที่พอสมควรไม่ได้แบบอึดอัดมากเวลาต้องแช่ครับแล้วก็แบ่งโซนแห้งโซนเปียกชัดเจนด้วยตัวนี้ก็จะมีห้องวางโถสุขภัณฑ์กับห้องอาบน้ำชาวเวอร์นะครับใช่ครับแล้วก็ส่วนของอ่างล้างหน้าเอาไปไว้ฝั่งนี้แทนฝั่งนี้จะเป็นฮีเตอร์ครับแต่ตัวนี้ตัวเคาน์เตอร์เนี่ยเราจะหล่อเป็นตัวหินขัดจริงเราต้องการให้ไม่มีรอยต่อครับเวลาเราเข้ามาเราก็จะรู้สึกว่าโอเคเรา
มีพื้นที่ในการวางของต่างๆเยอะแล้วก็มีพื้นที่ที่ชัดเจนว่าเราอยากจะใช้งานอะไรตรงไหนอะไรเงี้ยครับก็เลยออกมาเป็นเลเยอร์แบบนี้ครับจริงๆก็ต้องบอกว่ามันกว้างจริงๆอย่างตรงนี้เองเราจะทำเป็นสเตชันแบบชั้นวางของต่างๆนะฮะใช่ครับแล้วก็ช่องแสงก็ถือว่าใหญ่ทีเดียวเลยนะฮะทั้งตรงนี้เองแล้วก็ตรงนี้อันนี้เป็นบานกระทุงด้วยใช่ครับก็เปิดระบายอากาศได้เหมือนกันใช่ทั้งระบายอากาศแล้วก็นำแสงธรรมชาติเข้าครับเวลาเราแช่น้ำเราปิดม่านลงมาบังได้แต่ระหว่างวันที่เราอยากให้ห้องน้ำแห้งเนี่ยเราเปิดไว้แดดมันเข้าทั้งวันเลยครับตอนนี้ก็ดูบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอยากจะให้ต่อชดแชร์มุมมองกับการดีไซน์บ้านหลังนี้ซึ่งจริงๆก็เป็นรูปแบบทาวน์โฮมแต่ว่าสเปซภายในมีความน่าสนใจครับมันแตกต่างจากทั่วไปที่เราเคยเห็นมาพอเราดีไซน์มาเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยมีมุมมองหรือว่าแง่มุมในการออกแบบยังไงที่อยากจะเล่าให้ฟังบ้างครับหลังจากดีไซน์โครงการนี้เสร็จเนี่ยผมมองว่าจริงๆบ้านทาวน์โฮมมันสามารถทำได้อีกหลายรูปแบบกันนะครับจริงๆถ้าเราศึกษาบริบทของมันให้เต็มที่แล้วเราลองเอ็กซ์เพริเมนต์กับมันมากพอเนี่ยเราสามารถสร้างอะไรใหม่ๆในบ้านทาวน์โฮมที่ดูเหมือนจะเป็นบ้านไทป์ที่มีข้อจำกัดเยอะแต่ว่าถ้าเราใส่ตัวดีไซน์ลูกเล่นเข้าไปเนี่ยมันสามารถสร้างผลลัพธ์ในหลายรูปแบบทั้งในแง่ฟอร์มสเปซหรือว่าบรรยากาศของการอยู่อาศัยที่แตกต่างได้ครับผมครับจริงๆก็ค่อนข้างเห็นตรงกันนะครับเพราะจริงๆด้วยลักษณะของทาวน์โฮมคนมักจะคิดว่ามันมีข้อจำกัดที่เยอะมากๆเลยแต่ว่าผมว่ามันขึ้นอยู่กับว่าเราจะเอาประเด็นตรงไหนของไซส์นั้นๆนะครับมาจับแล้วมาลองตีความใหม่หรือว่าลองใช้ภาษาทางสถาปัตยกรรมเนี่ยเข้ามาช่วยในการออกแบบหรือเอาปัญหาต่างๆที่อาจจะเจอในสภาพแวดล้อมนั้นเข้ามาอยู่ในโจทย์เราด้วยก็ได้อะไรเงี้ยครับมันก็ทำให้เราสามารถสร้างสรรค์ผลงานที่อาจจะเฉพาะสำหรับพื้นที่นั้นได้แม้ว่ามันจะเป็นรูปแบบทาวน์โฮมก็ตามอะไรเงี้ยครับครับเดี๋ยวให้ฝากช่องทางติดต่อแล้วก็พูดถึงโลเคชั่นของโครงการนี้นิดนึงครับก็จริงๆตัวที่ตั้งของโครงการเนี่ยจะอยู่ข้างๆเมกะบางนาเลยครับก็จะเป็นซอยเดียวกับโรงเรียนราชวินิตบางแก้วครับส่วนช่องทางการติดต่อตอนนี้เราก็จะให้ติดต่อผ่านทาง Facebook ครับก็จะเป็น Facebook สุขเอสเตทครับก็ลองเข้าไปดูกันได้หรือทักเข้ามาได้ครับก็จะมีทีมงานคอยซัพพอร์ตอยู่ครับผมได้ครับเดี๋ยวจะขึ้นช่องทางให้ที่หน้าจอแล้วก็ description ใต้คลิปด้วยนะครับจริงๆโซนตรงนี้พี่ว่ามันก็เป็นโซนหนึ่งที่มันเหมาะกับการลงทุนเหมือนกันนะถ้าจะมองในแง่ investment ก็ได้เพราะว่าสิ่งอำนวยความสะดวกให้ที่ต่างๆก็เยอะโรงพยาบาลมีห้างสรรพสินค้านะฮะผมคิดว่าหาที่ private แล้วใกล้สิ่งอำนวยความสะดวกขนาดนั้นค่อนข้างยากเพราะว่าอย่างที่พี่แก๊ปบอกนอกจากใกล้โรงพยาบาลใกล้ห้างใกล้เวนิวแล้วยังใกล้ทางด่วนครับแต่ว่าถ้าใครสนใจก็อยากให้มาลองดูของจริงนะครับเพราะว่า Space มีความพิเศษแล้วก็ต้องมาลองเดินดูเราจะรู้สึกได้เลยว่าสิ่งที่สามีเองก็การนำเสนอเนี่ยมันพี่ว่ามันค่อนข้างจะตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดีครับผมครับ